และนี่คือเสียงความกรอบของไก่ทอดหาดใหญ่ไก่ทอดกรอบๆโรยหอมเจียวจิ้มน้ำจิ้มช่ำๆทำกินเองได้ง่ายๆแถมรสชาติถึงเครื่องอร่อยเหมือนยกร้านมาไว้ที่บ้านเลยขั้นตอนแรกเตรียมไก่ล้างทำความสะอาดตามด้วยใช้แป้งหมักไก่สำเร็จรูปสูตรไก่ทอดหาดใหญ่จากบางร้านเราจะใส่แป้งลงไป120 กรัมตามด้วยน้ำเย็นจัด100มิลลิลิตรไม่ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มเพราะว่าตัวแป้งเขาจะมีรสชาติในตัวอยู่แล้วแค่หมักทิ้งไว้ยังต่ำ30 นาทีแล้วนำลงไปทอดได้เลยทอดด้วยไฟกลางค่อนแรงจนกว่าไก่ของเราจะมีสีสวยสุกกรอบแบบนี้แล้วบางร้านเขาก็ยังมีหอมเจียวกรอบสำเร็จรูปแบบนี้ด้วยนะโรยหอมเจียวแบบจุกๆและนี่ก็คือคอมพลีทลุคของไก่ทอดหาดใหญ่ไก่กรอบนอกนุ่มในรสชาติทำถึงสุดๆ